ครับเรียนเชิญท่านนะครับท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วทูปเทียนทองครับทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์ไม่มีราคาใดๆทั้งสิ้นแม้แต่จิตศรัทธาของท่านครับท่านใดที่จะเข้าหาหลวงพ่อแปะในกราบไหว้ขอพรท่านก็เรียนเชิญครับหรือท่านจะเจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์หรือท่านจะไปเช่าวัตถุมงคลบนศาลาใหญ่แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อแปะเจิมอีกครั้งก็ได้ครับวันนี้กระผมตระยาฟ้าธิดามาด้านประชาสัมพันธ์บอกข่าวนะครับให้ท่านได้รับทราบกันว่าวัดสว่างอารมณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดอยู่ตรงไหนกันบ้างครับถ้าท่านจะขอโชคขอลาภที่พลาดไม่ได้ครับกับคนที่อยากจะได้โชคได้ลาภกันครับจากแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองหรือจะไปไหว้พระมาลัยถวายสังฆทานขอผมจิตกรรมนะครับที่ต้องเป็นการดีที่สุดทีเดียวครับ